สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับอยู่กับเกนจีฟอร์ครับวันนี้เราอยู่กับ Toyota GR Supra นะครับกับชุดหล่อเย็นทั้งหมดนะครับจากดู88นะครับเราจะมาติดตั้งกันบน Toyota คันนี้กันนะครับจะไม่อยากพูดเปรียบเทียบแต่ก็ต้องพูดนะครับมันก็คือเพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยหน้าตาพวกนี้กับแบรนด์ CSF นะครับอันนี้เป็นของดู88 Performance นะครับหรือว่าดู XTX แต่ผมใช้คำว่าดู88แล้วกันนะครับเป็นของสวีเดนนะครับเป็นแบรนด์ก็เรียกว่าได้ว่าจริงๆก็คือคู่แข่งกันกับ CSF นั่นแหละครับแต่ว่าความแตกต่างของเขาก็คือเขาก็บัฟกันไปบัฟกันมานะครับในเรื่องของกราฟในเรื่องของพาร์ทเนอร์ที่เขาไปจับมือมาใช้นะครับอย่าง CSF ก็จะเป็นบอดี้ CNC อะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมหล่อคืองานก็อาจจะมีบางส่วนที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าดู88เนี่ยราคาจะค่อนข้างย่อมเยาวกว่า CSF นะครับในขณะที่ performance ผมเชื่อว่าบวกลบแทบไม่ต่างกันดู88โฆษณาด้วยซ้ำครับว่า Arthur Brand ที่เป็น intake manifold เขาเนี่ยสู้เขาไม่ได้นะครับอันนี้เป็นตัว intake manifold นะครับตัวคอตัวแกนกลางอันนี้เป็น CNC นะครับเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวอันนี้ใช้ของ Garrett มาทำนะครับ Garrett ที่เราทำเทอร์โบเห็นลูกใหญ่ๆเขียน Garrett กันอันนั้นคือนี่แหละครับทำตัวนี้มาคือคอใหญ่กว่าหนากว่าฟินเยอะกว่าสามารถโฟลว์ได้ดีกว่าเขาเคลมว่าของเขาโฟลว์ได้ดีกว่านะครับแรงม้าทอร์กทุกอย่างขึ้นนะครับทอร์กขึ้นประมาณ28นิวตันนะครับในขณะที่ในสภาพรถของคันเดิมที่เคยใส่ทั้งแบรนด์อื่นใส่ของเดิมแล้วมาใส่ของเขาบอกว่าอันเนี้ยคือแรงกว่าเย็นกว่าโฟลว์ดีกว่าถ้าเพื่อนๆดูหน้าเว็บเขาเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีแต่สีดำนะครับแต่ไม่ทำที่ G-Force แน่นอนเราต้องทำให้ไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับนี่คือเราไปเซรามิกโค้ดนะครับเราเซรามิกเป็นสีออกเป็นไทเทเนียมนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำแค่บริเวณ intake manifold นะครับเราทำท่อชาร์จไปที่คันนี้ใส่เป็น HKS นะครับเราก็เลยทำชาร์จไปท่อนเนี้ยเป็นเซรามิกมาสีเดียวกันนะเพื่อให้มองมาในห้องเครื่องเปิดฝามาแล้วแบบสีมันกลืนกันนะครับอยากให้สีมันดูแบบเฮ้ยไม่เหมือนของเดิมแล้วเพราะว่าเราไม่สามารถสั่งทางดู88เขาทำสีได้นะเขาจะทำมาแค่สีดำผมเชื่อว่ามันจะมีในเรื่องของงานครับจริงๆแล้วคือเราจะไม่พูดบัฟหรือจะไม่พูดดีแล้วก็จะบอกว่าดีอะไรที่ดีสู้ไม่ได้เราก็จะบอกว่าดีสู้ไม่ได้นะครับอันนี้หน้าตาผิวเผินถ้าเพื่อนๆชอบงาน CNC ที่เป็นบิลเลตทั้งตัวไป CSF ครับแต่ราคามันห่างกันเยอะนะแต่อันนี้จะเป็นงานอลูมิเนียมหล่อนะครับแล้วมาเชื่อมติดกับบริเวณตรงกลางที่เป็น CNC ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นสีที่เขาทำมาสีดำมันจะทำให้มันดูแบบดูเรียบร้อยดูดีเทลของการหล่ออลูมิเนียมแล้วมันดูไม่เห็นเม็ดไม่เห็นฟองไม่เห็นอะไรแต่พอดีเราอยากให้มันต่างพวกเนี่ยพอเราไปลอกสีเดิมมันออกแล้วเรามาทำสีเซรามิกโค้ดใหม่พอสีที่มันสว่างขึ้นเราก็อาจจะเห็นดีเทลของผิวที่อาจจะไม่ได้เรียบร้อยเท่างานที่เป็น CNC เหมือน CSF นะครับก็จะมีแค่เรื่องนี้นะที่ผมรู้สึกว่ามันจะแตกต่างกันนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของนี่อยากให้ดูนี่มีเลเซอร์มีกัดมาหมดเลยเขาใช้คำว่ากัดมาดีกว่าเหมือนตอกมาเนาะในชุดนะครับของดู88ก็จะมีตัวเนี้ยเป็น thermal rejection นะครับเป็นตัวกันความร้อนขึ้นมาบนตัว intake manifold นะครับให้มันแยกออกจากกันนะครับแล้วตัวมันเองเนี่ยก็จะประกบด้วยซิลิโคนนะครับให้มาทั้งหมด12วงนะครับทั้งตัวนี้ใส่บนนี้นะครับแล้วก็ใส่บนตัวนี้มาคือให้มาครบชุดเลยให้มาผมว่าในความรู้สึกผมนะให้มาเยอะกว่า CSF อีกนะครับโดยที่เราจ่ายในราคาที่มันย่อมเยาวกว่าแต่คุณภาพที่ได้ผมว่ามันไม่ได้แพ้กันนะครับมีแคลมมาให้มีทุกอย่างมาให้อันนี้ที่ผมแบร์เนี่ยคือผมแบร์เพื่อเช็คว่าน็อตเขาให้มาเนี่ยมีความยาวเท่าไหร่บ้างมีกี่ตัวบ้างนะครับตอนที่ผมใส่ผมอ่าน installation ปุ๊บเราก็จะได้ step by step เนาะแล้วก็หยิบถูกว่าน็อตความยาวเท่านี้ใส่ตรงนี้เราจะได้แยกครบหมดนะครับเป็นการเช็คของด้วยอย่างหนึ่งว่าโอเคมันไม่มั่วเราใส่ได้ครบแน่นอนนะครับแล้วก็ยังจะมีสิ่งที่มีเหมือนกันกับพวกนั้นก็คือนี่พวกนี้นะครับเป็นพอร์ตเพิ่มเติมมานะครับสำหรับคนที่อยากจะฉีดเม็ดอยากจะฉีดนอสนะครับแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ทำนะครับเราก็จะไม่ต้องใส่ซึ่งเวลาถ้าเราไม่ใส่ปุ๊บเขาก็จะมีตัวอุดนะครับอุดไปนะครับเป็นช่องทางเพิ่มเติมสำหรับการฉีดสำหรับคนที่อยากได้ลดแรงมากๆนะครับแล้วเฮ้ยแล้วจำเป็นจะต้องเป็นตัวมิล่าตัวท็อปตัวนี้หรอไม่จำเป็นนะครับจริงๆคือมีรองท็อปกว่านี้นะครับอันนี้คือสำหรับรถที่ต้องการจูนมากๆหรืออยากเอาสุดเนาะอันนี้คือรองรับได้เป็นพันม้านะครับในตามที่เขาบอกเราแต่ถ้าเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้จำเป็นอยากให้มันเย็นขึ้นหน่อยก็พอแล้วก็จะเป็นตัวที่ดรอปลงไปกว่านี้อีกถูกกว่านี้อีกนะครับราคาก็จะเซฟลงไปอีกนะครับและในชุดของเขาก็จะมีเอาจริงๆนะคือหน้าตาทุกอย่างใกล้เคียง CSF มากๆแบบมากๆเพราะมันก็คือคู่แข่งกันผมว่าหน้าตาของหม้อน้ำกับงานมันก็น่าจะหนีไปจากกันไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นเพิ่มความจุให้มันหนาขึ้นนะครับแล้วก็คลีปที่เขาใช้ฟินที่เขาใช้พวกเนี้ยมันก็จะมีความหนาขึ้นได้ปริมาณน้ำที่มากขึ้นได้ความจุที่มากขึ้นนะครับก็คือทำให้โอกาสที่รถมันจะฮีทเวลาเราซัดในแทร็กนานๆมันน้อยลงนะครับแต่จริงๆถามว่า
คนไทยเราส่วนใหญ่ลงแทร็กกันไหมจริงๆก็คงจะน้อยคนมากที่จะเอารถแบบนี้ไปลงแทร็กนะส่วนใหญ่ก็จะแบบขับหล่อๆแต่เราก็อยากให้แบบเฮ้ยกูไม่ได้สวยแค่ข้างนอกนะเว้ยกูสวยข้างในด้วยนะครับอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นนี่นะครับ Heat Exchanger อันนี้ผมเคยใส่ของ CSF ไปแล้วยี่ห้ออื่นอันนี้ผมส่วนตัวผมชอบงานดู88มากกว่าเพราะมันดูสวยแบบดิบๆอ่ะสวยแบบดิบๆดีเทลมันดูดีมากอ่ะอยากให้ดูไม่รู้จะอธิบายยังไงนะถ้าจับแล้วมันจะรู้สึกได้ว่ามันแบบ CSF จะดูมีความหรูๆอ่ะอันเนี้ยจับแล้วไม่ได้รู้สึกหรูๆแต่จับแล้วรู้สึกว่ามันคือเลสซิ่งอ่ะมันคือฟีลลิ่งนั้นมันคือฟีลลิ่งเลสซิ่งมันจะดูแบบเน้นงานเชื่อมแบบดูแข็งแรงมาก่อนเราจะไปติดตั้งกันนะครับอันนี้ต้องขอบคุณเจ้าของรถนะครับเขาไม่ให้เอ่ยชื่อนะครับคลิปที่แล้วขอบคุณพี่เจ้าของรถแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับไว้ใจเราคันนี้คือเพื่อนๆเคยเห็นแล้วนะครับคลิปที่เราใส่พาร์ทอะโดรนะครับ MK 5.1 ทั้งคันนะครับล้อตัดเบรก AP พวงมาลัย JQ และยังมีอื่นๆอีกมากมายนะครับท่อ Boost Logic ก็ไปกดติดตามกดดูในเพลย์ลิสต์ของ Toyota Supra ได้ก็จะเจอรถคันนี้กันนะครับสำหรับพาร์ทที่เป็น Cooling System นะครับสำหรับ 3G0i เพื่อนๆไปกดคลิปดูย้อนกันได้อันนั้นเป็นของรถพี่แบงค์นะครับอันนั้นคือก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับวันนั้นคือคลิปที่ผมโรคจิตมากๆนะครับกับการใส่บน 3G0i แต่วันนี้เราจะมาโรคจิตกันบน Toyota Supra คันนี้นะครับว่าทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง G-Force กับใส่ Cooling System แบบนี้จะโรคจิตได้ขนาดไหนไปใส่กันครับเรามาถอดกันชนหน้าก่อนนะครับแต่ก่อนถอดเดี๋ยวเราจะมาร์กก่อนนะว่าตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งที่เราใส่ไปแล้วเนี่ยกันชนหน้าลึกเข้ามาเท่านี้ปิดฝาลงมามันสวยหมดแล้วนะครับแก้มข้างประกอบกันชนลึกเข้าไปเท่านี้พอดีกับฝาหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเทปมามาร์กไว้ก่อนเป็นตำแหน่งน็อตที่เราขันนะเพื่อที่ตอนเราประกอบกับมันจะได้เป๊ะแบบไม่เสียเวลานะไม่ต้องมาลื้อใหม่ลื้อไงวะ ยาวเท่ากันทุกตัวอันนี้ระวังโดนนี้เป็นรอยนะเดี๋ยวเอามาข้างหน้าครับปึ๊บเอามาข้างหน้าโอเคเราถอดครึ่งหลังถอด4ตัวนี้ถอด2ตัวนี้ถอด2ตัวนี้แล้วเราดึงเหล็กแท่งนี้ออกถอดแคชบาร์ก่อนนะแล้วเราดึงเหล็กแท่งนี้ออกแล้วเราก็ถึงจะถอดพัดลมออกได้ไม่งั้นติดชิ้นนี้ยึดอยู่กับอันนี้น่าจะได้นะมันเป็นชิ้นเดียวกันเท่ากันหมดนะครับทุกตัวตรงนี้เท่ากันหมดจะได้ใส่กลับให้มันถูกไประวังนะโอเคครับโอเคเอาไปทั้งตัวเลยครับโอเคสวยไม่หักนี่ก็คือขนาดของHeat Exchanger นะครับที่เป็นของเดิมกับของดู88อันเนี้ยตามสเปคนะครับคร่าวๆก็คือมันจะมีความหนาที่มากขึ้นนะครับมีช่องระหว่างฟินพวกเนี้ยของเดิมประมาณ4มิลกว่าๆของใหม่ช่อง5มิลนะครับเพิ่มขนาดในทุกช่องเพื่อให้ Air Flow มัน flow ได้ดีขึ้นแล้วก็บริเวณช่องทางเดินน้ำเนี่ยมันจะเดินทางกันคนละแบบนะครับคืออัตราการ flow ของเขาเวลาที่น้ำมันถูกจ่ายเข้าไปแล้ววิ่งมันจะวิ่งในจำนวนฟินที่มากกว่าของเดิมนะเพราะฉะนั้น flow rate มันจะเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ capacity มันก็จะเยอะขึ้นเนี่ยดูจากขนาดดูดิมันน่าจะประมาณเท่ากว่าเกือบ2เท่าความใหญ่ของมันที่มันมีมากขึ้นมันก็จะทำให้หลายๆอย่างเย็นขึ้นแต่สิ่งที่เอฟเฟกต์แล้วเรารู้สึกได้มากกว่าเครื่องเย็นคือแอร์มันจะฉ่ำกว่าเดิมประมาณนี้คร่าวๆนะครับไปเดี๋ยวเราไปใส่บนรถกันหน้าตาดีจังเลยเนี่ยต้องตัดขานี้ออกไม่งั้นเราจะใส่ไม่ได้เพราะว่าหม้อมันใหญ่กว่าเดิมนะเดี๋ยวเราตัดเส้นนี้ออกทั้งเส้นจริงๆถ้าถอดแผงนี้ออกมาตัดข้างนอกได้นะสวยเลยแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเราขี้เกียจเราจะตัดแบบนี้แหละอันนี้ก็ตัดใช่ตัด2ฝั่งเลยตัดได้ระวังไม่มีรอย
heat exchanger มันหนาขึ้นนะครับเขาก็จะทำขาอันนี้ขึ้นมาให้ใหม่นะครับเพื่อให้เรายังใส่ตะแกรงกันมอดกันตัวกันใช้คำว่าอะไรตะแกรงมันยังใส่ตะแกรงกันหินกันอะไรได้นะครับก็จะต้องมายึดชิ้นนี้กลับเข้าไปก็จะเป็น auxiliary radiator นะครับมันจะเป็นตัวขยายจากของเดิมเนี่ยที่บางๆเนี่ยให้มันหนาขึ้นนะก็คือเพิ่มความจุให้มันเย็นได้รถรุ่นเก่ามันใส่ได้2ข้างซ้ายขวาแต่เนี้ยรถพอปีใหม่ๆปุ๊บมันเหลือแค่ข้างเดียวนะครับถ้าอยากได้คือต้องเบิกพาร์ทแท้ของ Toyota มาทั้งหมดนะเพื่อเดินข้อต่อเดินทางเดินน้ำมันเพิ่มให้เป็นใส่เป็น2ข้างได้ทำยังไงให้น้ำมันออกมาน้อยที่สุดเราจะได้ไม่ต้องเสียของเอาข้างบนก่อนดึงปุ๊บเสียบลูกใหม่เสียบข้างล่างมีอะไรต้องย้ายไม่มีขามันมาหมดเลยโอเคมันก็จะเป็นของตรงรุ่นนะครับซึ่งมันสามารถเนี่ยสวมเข้าได้เลยแบบใช้ของเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็จะกลายเป็นหม้อที่มันใหญ่กว่าเดิมต้องกดเหล็กมันลงมาต่ำข้างล่างให้มันล็อกไว้ไม่งั้นมันก็จะเหลือแก๊ปแล้วมันโยกได้อันนี้สนิทกว่านี่เราต้องปลดสายไฟนะครับปลดท่อปลดทุกอย่างออกนะครับที่มันยึดอยู่นะครับปลดลิ้นเร่งปลดท่อน้ำปลดชาร์จไป๊ป์นะครับมาแต่เราใช้สมาธิแล้วทำงานกันดีกว่าพอนะครับกันไว้ก่อนเดี๋ยวมีอะไรร่วงเราไม่ได้ชาร์จไป๊ป์ลงเครื่องบันเทิงเลย2 3มีท่อน้ำข้างล่าง2 ท่ออันนี้1 ท่อดันออกมาก่อนยกขึ้นมาได้ไหมครับน้ำนี่ครับตรงนี้ท่อ1ข้างหลังนี้มีท่อ1นะต้องปลดท่อน้ำท่อนี้ออกก่อนออกแล้วขึ้นได้เลยป่ะข้างหลังโอเคเฮ้ยปวดหลังเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาย้ายเซ็นเซอร์ต่างๆกันนะครับอันนี้ตรงนั้นมีอยู่ตัวหนึ่งอันนี้ของเดิมจะเป็นเกลียวปล่อยอะไรที่ไม่ใช้ผมก็จะขันกลับเข้าที่เดิมนะครับอันนี้ก็จะมีน็อตให้มาเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาใช้ความยาวเท่าไหร่นะผมว่าตัวนี้มีเศษอยู่1 ตัวมันต้องตัวนี้แน่ๆอันนี้เท่านับคร่าวๆก็จะประมาณ5 ช่องนะครับอันนี้คือของเดิมแล้วก็เห็นพอร์ตพวกนี้ข้างในพลาสติกพวกนี้มันก็จะช่องมันก็จะเล็กกว่านะขนาดไดมิเตอร์มันเล็กกว่าของใหม่มีประมาณ10 แถวนะครับเท่าที่เรานับมาคือมันหนากว่าเดิมมากเยอะกว่าเดิมมากมีน็อตตัวนี้มาไกด์แล้วเราก็แล้วเดี๋ยวเราวางชิ้นหนึ่งแล้วเราถอดตัวนี้แทงย้อนกลับแล้วค่อยขันตัวผู้เข้ามาล็อกนี่ก็จะเป็นสิ่งที่มันต่างจาก CSF นะ CSF จะไม่ให้พวกนี้มานะครับ CSF ให้ใช้ของเดิมแต่เวลาเราของเดิมถ้าเราลื้อออกมาแล้วรถมันเก่ากรอบแตกเงี้ยเรียบร้อยต้องเบิกศูนย์นะครับอันนี้คือให้มาเป็นซิลิโคนให้มาหมดเลย12 วงมาช่วยมองพี่หน่อยนะว่ายางมันเข้าที่หมดนะครับเดี๋ยวนะวางก่อนโอเคหยิบไปทีครับก็จะเป็นโปรเซสที่เราขันแบบสลับไปสลับมานะครับ1 2ฝั่งนี้กลับมา
3ข้ามกลับมา4เพื่อให้มันกดหน้าแปลนลงไปกับเครื่องให้สวยที่สุดนะ4เสร็จกระโดดกลับมา5อันนี้ผมแค่ตึงมือนะข้ามกลับมา6อึ๊บอันนี้ตึงมือนิดเดียวแล้วก็ตัวสุดท้าย7นะครับแล้วมันก็จะไล่ขันบอลแบบนี้สเต็ปเดียวกันรอบแรก5นิวตันรอบ2 10นิวตันอันนี้ก็จะเป็นน็อตหนอนที่เป็นไกด์โอเคเอาไปเลย10โอเค1 2 3 4 5 7โอเคไล่2รอบเรียบร้อยโอ้ยหลังแทบหลุดนะครับโอ้ยสวยจังเลยสีประมาณนี้อันนี้เสียบเข้านี่ไล่ประกอบสายกลับนะครับนี่กลายเป็นไม่มีขาล็อกแล้วขาล็อกมันอยู่กับของเดิมสายเซ็นเซอร์ก็จะมีท่อนี้กลับเข้านี่ปึ๊บท่ออันนี้เสียบเข้านี้นี่โอเคกลับเข้าที่เดิมอันนี้ปลั๊กเสียบสายล็อกพินมันไม่เหมือนเลยเสียบผิดไม่ได้อันนี้แล้วก็อันนี้เสียบเข้านี่อันนี้เสียบเข้าตัวนี้สอดข้างล่างสวยกว่าโอเคเรียบร้อยสายไฟเข้าที่หมดแล้วโอเคแต่เดี๋ยวเราเก็บให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะหาทางให้มันดูสายไฟน้อยที่สุดนะครับนี้เราทำสีให้มันเหมือนกันนะครับระหว่างชาร์จไฟกับ intake manifold นะครับเพื่อมองเข้ามาปิดฝามาแล้วมันจะได้ดูแบบเฮ้ยไม่เหมือนมาด้วยกันเราแต่เปล่าฮะเราทำมันเองนี่เรียบร้อยใส่พัดลมประกอบกันนะครับเดี๋ยวเรามาเมื่อกี้เติมน้ำหล่อเย็นแล้วนะครับก็ประกอบแล้วเดี๋ยวเรามาให้ระบบในรถไล่น้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเช็คอีกรอบข้างล่างยังไม่เข้าแป๊บหนึ่งนะครับดูข้างล่างข้างล่างเข้าแล้วดูข้างบนก่อนเข้าแล้วนี่ไงเรียบร้อยสนิทแต่ข้างล่างนี้ดูเหมือนมันไม่เข้าอีกนิดนึงมันไม่ดังแก๊ปไว้มันไม่สนิทกว่าตอนเมื่อกี้เราใส่จากข้างล่างขึ้นมานะที่แพรขอดูนี่เอาเข้าแล้วนี่เข้าแล้วแต่ยังไม่สุดเข้าแล้วนี่ไงเรียบแล้วโอเคนี่ถ้าลงมาก็เป็นเหมือนเดิมไม่ช่วยแนบแล้วนะครับแนบเหมือนของโรงงานเมื่อกี้คือมันมีแก๊ปห่างนิดนึงเราเลยยกไปถอดข้างล่างที่ยึดออกก่อนแล้วมายึดข้างบนใหม่ก่อนเดี๋ยวเราก็ไปใส่ข้างล่างกันนะแต่ตอนนี้สนิทเหมือนของโรงงานแล้วอย่าลืมเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กเห็นรอยไม่ได้หงุดหงิดอันนี้เรียกว่าเราเปลี่ยนกันแบบขี้เกียจนะครับรื้อน้อยมากนะรื้อน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทุกอย่างนะพวกกิบพวกนี้เราก็งัดออกดีๆเนาะสุดท้ายเราก็จะยังประกอบกลับเข้าได้นะครับรถไม่ช้ำเนี่ยสลิงที่เมื่อกี้เราปลดเพื่อถอดค้ำหน้าด้านนี้ด้านหน้าออกแล้วมันก็เอากลับมาใส่รูเดิมได้โดยที่มันไม่เสียนะครับ
โอเคเหมือนเดิมหมดอันนี้น็อตก็จะมีแยกไว้แล้วนะครับสีเงิน2ตัวนะครับเป็นน็อตหัว E อันนี้เป็นเบอร์10 2ตัวถือโอกาสตั้งแก๊ปกันชนนี่อันนี้เป็นตัวประคองที่ทำให้ไฟหน้ากับกันชนมันชิดกันมากขึ้นนะครับจังหวะถอดมาผมรู้สึกว่ามันขยับได้อีกนิดนึงสูงอันนี้กลายเป็นต้องขึ้นนิดนึงครับเพราะว่ามันสูงขึ้นอันนี้สูงยังสูงแล้วนะเดี๋ยวพี่สอดตรงนี้เข้าอย่าเพิ่งกดเราก็จะได้ที่เดิมนะครับที่เราขันมาไว้ตอนแรกที่เราตั้งกันชนแบบสวยแล้วโดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลากับมันใหม่เดี๋ยวเราเมื่อกี้สตาร์ทเทสแล้วนะครับเนี่ยประกอบเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเราเหลือใส่ล้อใส่ทุกอย่างกลับนะครับเดี๋ยวเอารถลงมาจากลิฟต์ได้เดี๋ยวเราจะเก็บสายไฟนะครับอยากให้มันเรียบร้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะรู้สึกว่าสายไฟมันแบบรกรุงรังมากเลยเดี๋ยวเรามาเก็บสายไฟกันเบรก AP Racing นะครับสำหรับถ้าเพื่อนๆอยากดูว่าคลิปคันนี้ติดตั้งเบรก AP ยังไงไปดูในเพลย์ลิสต์เราได้นะครับแล้วก็สปริงเนี่ยถ้าเพื่อนๆติดตามเราตั้งแต่คลิปแรกๆของคันนี้นะตอนแรกเนี่ยเราใส่เป็น MSS นะครับก็มันตอบโจทย์ในเมืองถ้าเอาต้องการความนุ่มนวลนะครับแต่ถ้าเราเริ่มมีความซิ่งขึ้นอยากให้มันกระชับขึ้นสุดท้ายคันนี้นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนมาเป็นโชค Neotech นะครับเพื่อนๆก็รอกดติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่โชค Neotech บน CR สุภาพคันนี้กันรับรองว่า feeling ดีกว่าโชคหลักแสนรับรองดีกว่าจริงๆคันนี้ก็จะเป็นล้อตัดนะครับเป็นลายที่พี่เจ้าของรถเลือกนะครับเป็นล้อ G-Force ล้อของผมเองนะก็เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับอยากได้ลายไหนอยากได้สเปคไหนอยากได้ offset เท่าไหร่อยากได้ finishing เป็น brush อยากได้ finishing เป็นสีแบบไหนนะครับสีแมตต์สีกลอสนะครับได้หมดนะครับเลือกลายกันคุยลายกันได้แล้วก็จังหวะที่เสร็จออกมาเราก็จะส่ง 3D ให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆก็สามารถดู 3D ก่อนได้สามารถแก้ได้นะครับอยากได้ตรงไหนที่แบบสมมติอยากได้กัดชื่อตัวเองอยากได้อะไรก็ตามนะครับคุยกันได้เราก็จะสามารถเขียนเป็น 3D ทุกอย่างให้เพื่อนๆดูก่อนว่าเฮ้ยโอเคนะก่อนที่เราจะผลิตจริงขึ้นมานะครับก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นล้อหน้ากว้างอลังการมากข้างหลังจำได้ว่าขับผมจำได้ผมจะไม่ผิดนะคันนี้ข้างหลังมี11 นิ้วอ่ะใหญ่มากอลังการอันนี้ก็จะเป็น Member Brace นะค้ำโครงด้านหน้าของ CPM นะของญี่ปุ่นหาทางเก็บสายไฟกันนะครับเห็นแล้วหงุดหงิดอ่ะแต่ไม่รู้จะเก็บยังไงนะครับเอาเคเบิลไทยแล้วก็เดี๋ยวเอามาทำเป็นล็อกไว้เป็นช่วงๆให้มันดูเรียบร้อยดีกว่าไม่งั้นมันห้อยไปห้อยมาแต่สุดท้ายสิ่งที่ทำไปทั้งหมดก็มีฝาปิดอยู่ดีไม่เอาแต่เราหงุดหงิดผมว่าเรียบร้อยกว่าให้มันไม่กระเดิดออกไปข้างนอกหมุนหัวลงนี่โอเคไหมแล้วก็หมุนหัวมันลงจะได้เรียบร้อยนี่มันก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยเดิมนะครับเราเทน้ำออกหมดแล้วนะแล้วก็จะมาห่อเก็บทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเก็บใส่กล่องให้นะครับไม่มีเลอะเรามาทำเรื่องไม่เป็นเรื่องให้มันสวยงามนะครับผมพยายามทำขาเพื่อที่จะมายึดสายท่อให้มันอยู่ในมุมที่เราต้องการนะเดี๋ยวขอดัดก่อนต้องลึกกว่านี้อยากให้ท่อนี้มันไม่เอียงอย่างเงี้ยเห็นแล้วมันหงุดหงิดมันต้องท่อมันต้องตรงตามแนวดิเพราะว่าไม่อยากให้ท้องตรงเนี้ยมันสั่นๆเนาะแล้วมันมาขูดสีถลอกนะครับอยากให้มันยกตัวมันลอยไว้ท่านี้คือถ้า worst case ว่ามันตรงไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยมันก็ต้องลอยอยู่มุมนี้นะเพราะว่าจริงๆอันนี้ของเดิมมันจะมีขาที่เข้ามาเนี่ยเป็นรอยหนีบไว้มันจะสายเส้นเนี่ยจะถูกล็อกไว้อยู่แต่อันนี้มันปล่อยฟรีมาผมว่ามันทำให้มันดีกว่านี้ได้ขอคิดแป๊บเสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือ
ชุดดู 88 นะครับบนเครื่อง B58 Toyota Supra นะครับมาเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นรถ Supra ปีเก่าหรือ 340i เนี่ยอาจจะมีหม้อน้ำทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับตัว Auxiliary ซึ่งมันสามารถใส่ด้วยกันกับ B58 ได้ทั้งหมดนะครับในเครื่องแบบไม่ว่าจะเป็นแบบ ZC Supra นะครับ 340i 240i อะไรก็ตามที่เป็นตระกูล B58 นะครับชุดนี้สามารถลงกันได้หมดนะครับสิ่งที่คันนี้ไม่ได้มีนะครับเราไม่ได้ติดตั้งก็คือออยล์เกียร์ด้านหน้าเนี่ยมันไม่มีมานะครับตัวรถมันเป็นเกียร์แมนนวลมานะครับคันนี้ไม่มีออยล์ลูกนั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ติดตั้งมันนะครับเฉพาะชิ้นที่บนรถสามารถติดตั้งได้นะครับก็จะเป็น heat exchanger นะครับที่เวลาเราติดตั้งปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเจียพลาสติกด้านข้างบริเวณที่มันประคองตัวหม้อน้ำของเดิมออกเพราะว่าของเดิมเนี่ยมันบางเล็กมากๆถ้าอันนี้ของใหม่เพราะว่าหนาขึ้นนะครับพลาสติกด้านข้างมันก็จะติดนะครับเราก็ต้องเจียออกให้มันพอดีไม่ได้เจียออกจนเยอะเกินไปและจริงๆทั้งชิ้นพลาสติกที่มันครอบด้านบนกับครอบด้านล่างเวลามันปิดขึ้นมาเนี่ยคือในคู่มือของดู 88 เนี่ยเขาต้องการให้เราเจียออกนะครับเพื่อให้มันรับกันกับบริเวณที่หม้อน้ำมันใหญ่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเจียออกบริเวณที่เท่าที่จำเป็นนะเราพยายามเจียออกให้มันบางที่สุดเมื่อกี้ก็จะเห็นมันจะมีช็อตที่เราพยายามประกอบพัดลมประกอบทุกอย่างกลับเข้าไปแล้วแต่มันไม่พอดีนะครับด้วยความที่หม้อน้ำมันใหญ่ขึ้นแล้วเราไม่ได้อยากเจียออกให้มันแบบออกไปเยอะเราอยากให้มันออกไปน้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องดัดแปลงเอาขึ้นเอาลงสลับกลับไปสับมาสุดท้ายจนเราแบบใส่แล้วทุกอย่างมันเข้าล็อกเข้าล่องเข้าทุกอย่างกิ๊บทุกอย่างแบบเนียนเป๊ะหมดนะครับหม้อน้ำ Auxiliary ด้านข้างก็คือมันสามารถใส่ตะแกรงของเดิมก็ใส่ได้นะครับช่องดักลมทุกอย่างก็สามารถใส่ได้หมดทุกอย่างเป็นเหมือน plug and play นะครับสำหรับตัวดู 88 ส่วนชิ้นที่ยากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นแค่ชิ้นนี้นะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะดูว่าแบบเฮ้ยทำไมมึงก็ทำดูเหมือนง่ายจังเลยจริงๆคือคันแรกที่เราเคยทำคือ 340i ของพี่แบงค์เพื่อนๆไปดูกันได้นะอันเนี้ยคือ B58 เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการติดตั้งมันเหมือนเดิมนะครับผมก็เลยพอจะมีภาพในหัวคร่าวๆจำได้ว่ามันคืออะไรมันลื้อตรงไหนส่วนไหนติดส่วนไหนที่มันเราต้องระวังนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยลื้อออกมาได้หมดเอาจริงๆถ้าให้พูดเปรียบเทียบกันคือผมว่าดู 88 ไม่ได้มีความแตกต่างในเรื่องของเวลาการติดตั้งงานผมว่าไม่ได้ต่างอะไรกับ CSF นะครับเป็นเรื่องของดีไซน์เรื่องของที่เพื่อนๆชอบแล้วมากกว่าว่าอยากได้แบรนด์ไหนชอบแบรนด์ไหนนะสำหรับดู 88 ราคาเขาจะย่อมเยาวกว่า CSF นะครับ Performance ผมว่าใกล้เคียงกันนะครับมีทุกอย่างที่ CSF มีดู 88 มีทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ thermal rejection นะครับที่ให้ความร้อนมันไม่ขึ้นมาทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับวิธีการใส่เขาอาจจะมี sequence บางอย่างที่แตกต่างกันกับ CSF นิดหน่อยแต่จริงๆผลลัพธ์ที่ได้ออกมาคือใส่ออกมาแล้วก็หน้าตาเหมือนกันแต่ที่เราเสียเวลากับมันนานกว่าทุกอย่างคือเรามานั่งพยายามเรียงให้ห้องเครื่องมันสวยB58 ด้วยความที่เป็น BM เพื่อนๆสายไฟมันเยอะเซ็นเซอร์มันเยอะทุกอย่างมันลกยุบยับไปหมดเลยเปิดขึ้นมาตอนแรกมันก็จะดูแบบโอเคมันอาจจะดูรกกว่านี้นิดนึงแต่ผมก็รู้สึกว่านี่น่าจะดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะผมเอาไดร้อนทุกอย่างมาเป่าท่อในท่อพลาสติกนะครับดัดพยายามให้มันได้เชฟที่มันตรงขนานกันกับตัว intake manifold ให้มากที่สุดเนาะแล้วก็สร้างขาทำแคมขึ้นมายึดยังไงก็ได้ให้เราเปิดฝากระโปรงมองมาจากหน้าเครื่องแล้วมันดูแบบทุกอย่างมันดูเป็นเส้นขนานกันอะท่อทุกอย่างมันไม่ได้ดูแบบบิดเบี้ยวบูดดูไม่องศาไม่สวยไอสิ่งพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดู 88 หรือ CSF หรือที่ไหนก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าทุกค่ายที่ผลิตของพวกนี้ไม่มีใครคำนึงถึงเรื่องนี้เลยแต่ผมรู้สึกว่าการใส่ให้มันดูสวยอ่ะมันโคตรสำคัญเพราะไม่งั้นเปิดเครื่องมาแล้วแบบเฮ้ยคุณใส่ตัวนี้แพงชิบเป่งเลยให้ดูเป็น CNC ตัวโคตรเทพเลยแต่สุดท้ายสายไฟคุณเก็บให้มันไม่เรียบร้อยผมว่าไม่ก็ดูไม่สวยอยู่ดีใช่ปะเพราะสุดท้ายเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นงานไฟนอลที่เราออกมาแล้วมันสวยมากๆนะครับบวกกับเราทำสีตัวชาร์จไปนะครับให้มันเป็นสีเดียวกันกับแมนิโฟลนะครับคือมันก็จะดูสมูทดูคลีนดูเนียนสุดเลยเราก็ตัดสินใจที่จะไม่ใส่ฝาครอบเครื่องผมว่าใส่ฝาครอบเครื่องแล้วมันอาจจะดูแบบดูมองไม่เห็นความตั้งใจที่เราตั้งใจให้สายไฟทุกอย่างมันเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะเพราะว่าทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง G-Force ผมไม่เชื่อว่าจะมีใครมาเสียเวลากับเรื่องแบบนี้แล้วนะครับมันมีเรื่องมากกว่านี้อีกกรองอากาศผมเปิดมารถพี่เขาใช้มาสักระยะหนึ่งคาร์บอนมันหมองผมก็มานั่งขัดให้ก็รู้สึกว่าทำเสร็จขึ้นมาก็เปิดฝาก็ให้ทุกอย่างมันดูสวยทุกอย่างมันดูเงานะครับมานั่งขัดมานั่งเก็บทุกอย่างใหม่สายไฟอะไรไม่เรียบร้อยอะไรที่เก็บได้รวมกันเป็น3เส้นได้ทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยได้ก็ทำให้มันเรียบร้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าพี่เขาไว้ใจให้ผมทำงานรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าสำหรับ Toyota Supra นะครับหรือ B58 ถ้าเพื่อนๆสนใจดู 88 นะครับหรือจะเป็น CSF นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้มีหมดเลย
เยอะมากมีไปถึงชาร์จไพป์ของดู88นะครับชาร์จไพป์ก็มีแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ชาร์จไพป์เพราะว่าคันนี้ใส่เป็น Bow Off HKS ไปแล้วนะครับมันถูกเปลี่ยนไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับและนี่ก็คือการติดตั้งนะครับดู88บน Toyota GR Supra นะครับที่จะมี Heat Exchanger Intake Manifold แล้วก็มี Auxiliary Radiator นะมันก็คือ Cooling System สำหรับเครื่อง B58 ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Supra หรือ BMW นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ